เนี่ยมันบินดีอย่างเงี้ยนะพี่เนี่ยดีจีนะตอนไม่รู้ไม่ได้ยกเลยแต่นักหน้าแหวนละลั่นเมย์มันดีมันอย่างเงี้ยจะวิ่งทางเรียบอะไรนะแบตเหมือนมันเร่งไม่ค่อยออกไงมันเฉื่อยลมดีเท่าไหร่1,400ใช่ไหมของผมมันต้อง3,000สูงไหมนะสโลว์พาร์ทอย่างเงี้ยแหละพี่กำลังสวยละเดี๋ยวจะติดดินเกินละฟอสโอ้โหไม่ทันแบตมันใช้งานมานานแล้วมั้งพี่ทีนี้แหละตอนลงนี่แหละทำไงไม่ให้โดดเร่งเครื่องมาเลยเร่งเครื่องมาใช้คันเร่งเครื่องสวยอุ้ยแรงโอ้